ขายเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้ทีเนสมอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริการุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาณรบกวนต่ำทันสมัยที่สุดสามารถใช้กับ Windows XP Windows Vista Windows 7 Windows 8 และ Windows 8.1 ทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆเครื่องใช้งานได้ดีตัดงานละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูงด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน USB 2.0 3.0 หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรูคล้ายกับเครื่องมิมากิใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กสามารถตัดผ่านโปรแกรม Illustrator AutoCAD หรือโปรแกรม HardLock สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมหัวจับใบมีดรุ่นใหม่เป็นแม่เหล็กและไม่ต้องไปตั้งค่าใบมีดให้ยุ่งยากอีกต่อไปและแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีก3ใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตร30ราคาเพียง 28,000 บาทสนใจโทร086 982 3702 086 982 3702 หรือ 085 359 0250 085 359 0250 ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็นทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรม Coreldraw แถมให้ลูกค้าสามารถเรียนได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติมประหยัดค่าใช้จ่ายและทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก 20,000 กว่าลายเพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลาและที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกท่านงานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันทีสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร086 982 3702 085 359 0250ด่วนขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถสติกเกอร์ติดหน้าร้านโลโก้รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟกล่องไฟแกะลายกระจกเขียนผ้ากรอบรูปงานพร็อตป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟล์งานรวดเร็ว 38,400 บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป 9,600 บิตการสั่งตัดงานด้วยโปรแกรม Coreldraw ปลั๊กอินและ HardLock ใบมีดมาตรฐาน MIMAKI หน้าจอทัชสกรีนและสามารถใช้ SD card ได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ USB มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วนใช้งานง่ายเสียงเบาตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะหรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องโดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกด0 ถึง 1,000 กรัมความเร็วในการตัดงาน500มิลและไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตร30พิเศษ 28,000 บาทเครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐานมีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วนชุดใบมีดตัดหัวเขียนสายต่อพ่วงซีเรียลและ USB สายไฟแผ่นไดเวอร์และคู่มือตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้สนใจโทร086 982 3702ด่วน